มันตั้งไม่ได้ต้องไปอาศัยคนอื่นอะหมาตัวใหญ่กว่าเสืออีกอะดูดิ ว่าไงน้องยินดี น้องยินดีรู้จักเราไหมเราคือยีราฟนะครับ เราคืออูฐครับต่อจากรอบที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นชิ้นที่ 2 เป็นรูป Animal Series ครับ ซื้อมาจากมิสเตอร์ DIY เหมือนกัน ดียังอยากจะเอารถเล่นรถไปด้วยละกันอะ เดี๋ยวให้คุณแม่รีวิวเนาะอันนี้ก็125 บาท มีสัตว์ทั้งหมด8ตัว 8 ตัว มีทั้งหมด8ตัวนะครับคอนเฟิร์มแม่ออกแก่แล้วครับ ด้วยต้องระวังนี่ตัวอะไรนี่ตัวไหนนี่ตัวอะไร จีราฟ เสือลูกหมาขนาดนั้นหมาอยู่นี่หมาอยู่นี่ลูกหมา ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนิ่มๆเนาะไม่ใช่พลาสติกแข็งไม่ขูดขีดเท่าไหร่ โต เสือดาวนะครับอันนี้ ไปเรียนแรดดีแรดอูดถ้ามันควายขายนี้คือมันตั้งไม่ได้ต้องไปอาศัยคนอื่นอะหมาตัวใหญ่กว่าเสืออีกอะดูดิ ยินดีเท่าตัวไหนครับลูกมีเป็นฝูงเลย เอารถไปค่ะ รถตักมาตักอะลูก นี่ถือยีราฟใหญ่เลยยีราฟชอบยีราฟเหรอลูก เคยมียางกัด ลูกยีราฟตอนนี้อยู่ไหนลูกเล่นไปเล่นมาก็หายของจะหายไปเรื่อย ยังมีสมาธิในการเล่นรถอยู่สงสัยเอาของอย่างมาปนกันก็เลย สมาธิไม่ได้รวมอยู่ที่สัตว์ ๆนี่จะชอบรถเป็นพิเศษอะน่าจะชอบกว่าสายตั้งแต่เห็นเขาเล่นมา อืม ชอบเล่นถ้ามีรถแล้วก็มีสายรถก่อน อืม หมากินนะหมากัดรถนะกัดรถได้เปล่ากัดได้ไหมครับได้ไหมกัดรถได้ไหมลูก ยังยืนยันนะครับว่าชอบเล่นรถมากกว่าเอารถมาเรียงเป็นแถวใหญ่เลย จีราฟ จุ๊บกันนี่จุ๊บจุ๊บไม่ใช่สู้กันลูกจุ๊บกันรักกันสิรักกันนะ โอ้ยชนกันติดกันนะลูก กัดกันไม่ได้นะต้องรักกันนะครับ เอาตัวไหนเอารถไหนเอารถตักมากัดกันด้วยเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับลูกสัตว์ก็ถือว่าโอเคเป็นยางตัวไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับ เสือตัววัสดุที่ใช้ก็จะเป็นยางนะครับบีบได้สังเกตว่าตรงนี้มีรอยต่ออยู่นิดนึงตอนแรกคิดว่ามันน่าจะหมุนได้หรือถอดได้ แต่ปรากฏว่าจากของจริงแล้วมันไม่หลุดออกจากกันนะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัวแบบของมันเองเป็นการเอา2ท่อนมาต่อกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เป็นจุดสังเกตนิดนึงถือว่าเล่นได้ครับผมสู้กันแล้วสู้กันยินดีที่จะมาสู้กันกัดกัน นี่ไปเห็นที่ไหนมาครับลูกมันกัดกันด้วยเหรออันนั้นอะไรไทเกอร์เสือดาวกับเสือโคร่งนะจ๊ะลูกจับยืนตัวนี้ตัวอะไรอูฐนะครับลูกข้าวเหนียวอูฐนะครับลูกนี่ตัวอะไรแรดนะลูกแรดนะแรดรู้จักแรดไหมเอฟก็เท่าที่คอมเมนต์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันเป็นยาปกติเคยเล่นที่เป็นไดโนเสาร์เป็นลักษณะพลาสติกแข็งแล้วบริเวณรอบๆนี้ไว้แล้วก็หางจะคมหน่อยแล้วมันสามารถปาดได้น้องยินดีเคยเอาไปเล่นแล้วไปขูดกับหน้าก็เลยมีแผลที่หน้าพอสมควรเป็นรอยขูดแต่สำหรับตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับเนื่องจากมันเป็นพลาสติกที่นิ่มกว่าตอนนี้ก็เริ่มเล่นแล้วนะครับ ว่าไงน้องยินดี น้องยินดีรู้จักเราไหมเราคือยีราฟเราคือยีราฟนะครับ ตัวต่อไป น้องยินดี น้องยินดีรู้จักเราไหมเราคือตัวอะไรเราคืออูฐต้าเหนียว ผมคืออูดอันนี้คืออะไรผมคือไทเกอร์ เสือโคร่ง ผมอื่น เสือดาว ผมคือหมาฮ่อง สุนัขจิ้งจอกหมาป่านะครับใช่ฟ็อก ผมคือไลออน สิงโตนะครับใช่ ยินดีรู้จักหมีแบร์หมี ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยตัวนี้ตัวอะไรยินดีหยิบแรดให้แม่หน่อยแรดอยู่ไหนคะแรด ทดสอบความสามารถหน่อยสิ เมื่อกี้ป๊าบอกแรดลูกไปแล้วใช่ปะ บอกแล้วแรดอยู่ไหนลูกแรดอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ ยินดีหยิบไทเกอร์ให้แม่หน่อยได้ไหมไทเกอร์อยู่ไหนเนาะขอไทเกอร์หน่อยไทเกอร์อยู่ไหนเนาะตอนเล่นไม่สนใจแม่ไม่เอาหมาเอาไทเกอร์ลูกนี่รู้แล้วไทเกอร์อยู่ไหนแม่อยากได้ไทเกอร์อ่ะเก็บไปเป็นของตัวเองก็ได้ กองรวมกันรถตักด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวให้น้องยินดีเล่นกันไปเนาะไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับ ดีบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายFC ก่อน กระแสถูกใจมาก ใจถูกใจมาก สมาธิแน่วแน่ไม่สนใจพ่อแม่พวกเราแล้วขอบคุณที่ตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไปไลค์กดติดตามให้น้องยินดีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องยินดีด้วยนะคะ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บายบายทางนี้มันก็ไม่เห็น กล้ นะ อง เนี่ย เนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามบาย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 จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บด้วยนะจุ๊บทางนี้ นั่นแหละ สวัสดีครับ กาย สวัสดีครับเย้ เย้ขอบคุณครับที่ตามรับชมมาเจอกันใหม่ตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ ชมอยู่นะครับชมอยู่นะครับปิดคลิปแล้วครับ หมุนซะเฟเฟ